วิธีการง่ายๆนะครับทำให้คุณเนี่ยย้ายโฟกัสครับจากปัญหามายังสิ่งที่ชาญฉลาดก็คือคำตอบที่คุณอยากจะได้ครับก็คือถามตัวเองด้วยคำนี้ครับฉันต้องการอะไรในวันนี้ฉันต้องการผลลัพธ์อะไรกันแน่ถามตัวเองจนกว่าจะได้รับคำตอบนี้ครับฉันต้องการอะไรฉันต้องการอะไรวันนี้คุณคิดมากโอเคฉันกำลังคิดมากเรื่องเงินฉันต้องการอะไรฉันต้องการอะไรแล้วแน่นอนครับถามจนกว่าจะได้รับคำตอบเมื่อคุณใส่คำถามที่ถูกต้องคุณก็จะได้รับคำตอบที่ถูกต้องครับโอปาอีสานสวัสดีครับ